สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาและจิตกุศลทั้งหลายกระผมดร.สยมภูเกียรติสยมภูประธานเครือข่ายผู้เข้าร่วมเก็บศพและญาติและล้างป่าช้าทั่วไทยจะมาขอประชาสัมพันธ์บอกบุญงานมหากุศลเก็บศพและญาติและล้างป่าช้าประจำปีพ.ศ. 2560ณมูลนิธิกุศลศรัทธาเอียงเต็กเสียงตัวพงไร้เกาะที่28ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งมีศพและญาติที่รอการบำเพ็ญกุศลมากกว่า1,000 ศพซึ่งฝังอยู่ในสุสานมานานนับกว่า10 ปีขึ้นไปซึ่งการล้างป่าช้านี้เป็นการล้างป่าช้าครั้งที่5ซึ่งก่อนที่จะมีพิธีเปิดแผ่คุณป้ายจะมีพิธีปัดรังควานภายในมณฑลพิธีถวายฎีกาองค์เง็กเซียนฮ่องเต้และรับสารจากองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ขบวนแห่อัญเชิญกระถางทูปทองไตฮงโจซือองค์หอเอี่ยฮงเซียโจรอบตลาดเทศบาลเพื่อแลกเปลี่ยนทูปกับสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาที่ได้จัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาไปไว้ในบ้านของตนเพื่อความเป็นสิริมงคลพิธีอัญเชิญโคมประทีปเทวดาฟ้าดินขึ้นสู่ยอดเสาและพิธีทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้ตลอดงานในวันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2560 จะเป็นพิธีเปิดป้ายงานมหากุศลเก็บศพและญาติและอัญเชิญกระถางทูปทองไตฮงโจซือและหออีฮงเซียโจเข้าสู่ปารามพิธีอัญเชิญพระพุทธเข้าสู่มณฑลพิธีขึ้นธงพระพุทธโปรดวิญญาณธงสถิตวิญญาณในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน 2560 จะเป็นพิธีปฐมฤกษ์เปิดป่าช้าขุดศพไร้ญาติหลุมแรกณสุสานมูลนิธิและดำเนินการขุดเรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันพฤหัสที่ 11 พฤษภาคม 2560 จะเป็นพิธีปิดป่าช้าณสุสานของมูลนิธิจะมีพิธีขึ้นธงพระกสิทธิ์ขันธ์มหาโพธิสัตว์เพื่อแสดงว่าได้สิ้นสุดการขุดศพไร้ญาติแล้วพิธีแสวงหาน้ำทิพย์เพื่อมาชำระอัฐิพิธีสรรหาใบชาทิพย์หน้าบริเวณมณฑลพิธีและเรียงอัฐิที่ได้ล้างทำความสะอาดแล้วขึ้นสู่เจดีย์6 เหรียญและ8 เหรียญซึ่งเป็นชาปนสถานอัฐิของศพและญาติพิธีมหากงเต็กเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณและญาติและบรรพบุรุษผู้ล่วงลับพิธีข้ามสะพานโอคะสงสารนำดวงวิญญาณและญาติสู่ดินแดนสุขาวดีพุทธเกษตรในวันอังคารที่ 16 พฤษภาคม 2560 จะมีพิธีคำนับดวงวิญญาณและญาติโดยคณะกรรมการจัดงานผู้แทนมูลที่สมาคมผู้แทนเครือสมาคมพงเลี้ยงแห่งประเทศไทยอาราธนาพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา1 กันพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุลพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลนำคณะเกงจูคณะทีมุนและสาธุชนเวียนรอบชาปนสถานเจดีย์6 เหรียญและ8 เหรียญแล้วเข้าสู่พิธีมหาประชุมเพลิงอัฐิผู้ไร้ญาติพิธีแห่อัฐิธาตุของศพไร้ญาติไปยังสุสานบรรพชนหรือสุสานที่เป็นห่วงซุยขนาดใหญ่ในสุสานของมูลนิธิ
พิธีบรรจุอัฐธาตุลงในสุสานหลวงสุสานบรรพชนพิธีขอบคุณเทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อัญเชิญมาร่วมในงานพิธีรับสารจากองค์เง็กเซียนฮ่องเต้พิธีลอยกระทงอัญเชิญดวงวิญญาณทางน้ำพิธีโยคะปันตะเปลทางทิ้งกระจาดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณและญาติโดยคณะสงฆ์จากวัดพิธีเส้นไหว้สุสานบรรพชนอัญเชิญองค์ไต่ฮงโจซีหออิฮงซิโจและเทพเจ้าเข้าสู่เทวสถานพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่งคิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมมัฏฐาเป็นหนทางอันสูงสักมรรคญาณทางนิพพานคือสายนี้พระชีมาเป็นมัคคานิพพิทาวิราคะได้ลดละทิฏฐิวิจิกิจฉานี่คือทางสมถะวิปัสสนาปฏิปทาสายเอกวิเวกอานิสงส์แห่งการเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าอานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับแห่งกุศลคานานะจักมากหลายการทำบุญมีหนทางอยู่มากมายเก็บกระดูกผูกความหมายได้ปัญญาศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังชั่วล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษาป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาช้าอยู่ใยพากันมาเล่งสร้างบุญกราบขอบพระคุณแทนดวงวิญญาณศพไร้ญาติที่สาธุชนผู้มีจิตกุศลมาร่วมกันขุดมาร่วมกันทำบุญทำกุศลบริจาคเงินช่วยสมทบทุนให้มูลนิธิเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดอาหารเจงานกุศลอื่นการสวดพระอภิธรรมศพการจัดพิธีกงเต็กพิธีอื่นให้เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์อานิสงส์ผลบุญครั้งนี้โปรดได้ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวเพิ่มพูนโดยบุญบารมีโชคลาภวาสนาอายุวันโนสุขังพลังตลอดไปร่วมประชาสัมพันธ์และร่วมเก็บศพในภาคสนามโดยกับผมดร.สยมภูเกียรติสยมภูเครือข่ายล้างประชาแห่งประเทศไทยท่านสามารถติดตามรายละเอียดในการเก็บศพไร้ญาติล้างประชาได้ที่เครือข่ายล้างประชาทั่วไทยทาง Facebook Instagram และ Twitter กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ